วัสดีค่ะเจมี่ออลไวท์วิดมีนะคะวันนี้เจมี่ก็อยู่กับ Porsche 911 Targa 4 GTS และคันนี้ก็เป็นรุ่น 991.2 แล้วค่ะและคันนี้นะคะเป็นสี Miami Blue ซึ่งโดดเด่นสุดๆแน่นอนว่าถ้าขับบนท้องถนนเนี่ยทุกคนต้องมองแน่นอนค่ะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น GTS ซึ่งจะพิเศษกว่ารุ่นพื้นฐานทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าออปชันคันนี้จะแน่นขนาดไหนค่ะเครื่องคันนี้นะคะมีขนาด 3,000 ซีซี 444 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 550 นิวตันเมตรนะคะ และทำความเร็ว0ถึง100เพียงแค่ 4.1 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และมาในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นวงรีเป็นเอกลักษณ์ของ 911 นะคะ แล้วก็จะมีเป็น 2 ตาอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีระบบ PDLS Plus อีกด้วยค่ะ ล้อที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นล้อ Forge ขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็นสี Black Satin ลาย Turbo S นะคะคาลิปเปอร์เบรกสีแดงที่ตัดกับสีรถได้สวยมากๆเลยค่ะซึ่งล้อคันนี้นะคะก็คอนฟิกมาเป็นแบบ Center Lock นะคะที่ได้เทคโนโลยีนี้เนี่ยมาจากสนามแข่งเลยค่ะและตัว 991.2 เนี่ยไฟก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะก็จะเป็นไฟคาดนะคะแล้วก็จะมีรู้สึกว่ามันดูเข้ากับตัวรถได้ดีกว่าแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะและในส่วนของท่อนะคะก็จะเป็น Sport Exhaust System นะคะแล้วก็มาพร้อมกับปลายท่อแบบ Black Chrome ด้วยค่ะตอนนี้นะคะเจมี่ก็มาอยู่ใน Targa 4 GTS แล้วนะคะสัมผัสแรกที่รู้สึกได้เลยเนี่ยก็คือความสปอร์ตนะคะเพราะว่าภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หนังเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเป็นอะคันทาร่าแล้วก็จะมี Pure Carbon Package Interior อยู่ในนี้ด้วยค่ะและพวงมาลัยนะคะก็สัมผัสได้ถึงความสปอร์ตแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับโหมดได้ก็จะมีโหมด normal sport sport plus แล้วก็ individual ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันที่เราคอนฟิกกันมาดีกว่านะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น sport suspension ที่ไว้ปรับความแข็งความอ่อนช่วงล่างนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น spoiler lifting ที่เราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของสปอยเลอร์ได้นะคะแล้วก็จะมี Sport Exhaust System นะคะที่ไว้เปิดปิดเสียงท่อได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Front Lifting นะคะเวลาที่เราเจอเนินหรือว่าลูกระนาดเนี่ยเราก็สามารถปรับความสูงต่ำของรถได้ค่ะและเบาะคันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Adaptive Sport Plus นะคะสามารถปรับได้ถึง18ทิศทางกันเลยค่ะพิเศษมากๆเพราะว่าปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นโลโก้ Porsche นะคะแต่คันนี้เนี่ยเขียนว่า GTS ซึ่งตรงรุ่นเลยค่ะหลังคาของ Targa เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เปิดโหมดเหมือน Cabriolet นะคะเขาก็จะเปิดแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองค่ะและตอนนี้นะคะ Car Loft Auto Import เขาก็มีแคมเปญครบรอบ 12 ปีนะคะราคาคันนี้เนี่ยจึงอยู่ที่ 13,700,000 บาทค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะก็สามารถติดต่อทาง Car Loft Auto Import ได้ทุกช่องทางเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและสำหรับใครที่อยากให้เจมี่รีวิวรถคันไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ